อิสราเอลเนี่ยนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานเลยละค่ะไม่ต้องผ่านในหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะไปที่เว็บไซต์ที่นั่นแล้วเขาก็จะมีให้กรอกตอนนี้อิสราเอลประกาศรับแรงงานแล้วนะคะจำนวน 6,500 คนเงินเดือน 55,000 บาทต่อเดือนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอไปทำเนี่ยเราเห็นตัวเลข 55,000 เนี่ยจะเยอะนะคะพอเข้าอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ